สวัสดีครับวันนี้ผมจะขอเชิญทุกท่านมาฟังธรรมะในหัวข้อสติเป็นเครื่องป้องกันความทุกข์ไม่ให้เกิดขึ้นที่ใจความทุกข์เกิดขึ้นที่ไหนทุกข์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอกไม่ใช่รถติดไม่ใช่คนด่าไม่ใช่เงินทองขาดแคลนสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงเหตุปัจจัยภายนอกแต่ความทุกข์จริงๆเกิดขึ้นที่ใจของเราใจเราทุกข์เพราะใจไปปรุงแต่งจากสิ่งที่มากระทบเช่นมีเสียงไม่พอใจเราได้ยินแล้วใจตีความคิดต่อเติมความโกรธความไม่ชอบความกังวลนั่นแหละคือทุกข์ที่เกิดขึ้นกระบวนการเกิดทุกข์พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าทุกข์เกิดขึ้นตามกระบวนการของจิต 1. ผัสสะมีสิ่งมากระทบตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงใจคิดเรื่องหนึ่งเรื่องใด 2. เวทนาเกิดความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉย 3. สัญญาสังขารใจตีความคิดปรุงแต่งเช่นเขาด่าฉันหรือทำไมฉันซวยอย่างนี้ 4. อุปาทานไปยึดถือคิดซ้ำๆเติมเชื้อให้ทุกข์ขยายตัวหากปล่อยให้กระบวนการนี้เดินไปจนสุดทุกข์ก็จะเติบโตเต็มที่สติทำงานอย่างไรในการป้องกันทุกข์สติทำหน้าที่เหมือนยามเฝ้าประตูใจคอยรู้เท่าทันตั้งแต่ช่วงต้นๆของกระบวนการเมื่อมีผัสสะเกิดขึ้นเช่นได้ยินเสียงไม่พอใจถ้าเรามีสติจะรู้ชัดทันทีว่าแค่เสียงกระทบหูเมื่อมีเวทนาเกิดขึ้นเช่นรู้สึกไม่สบายใจสติจะรู้ทันว่านี่คือความรู้สึกไม่พอใจที่เกิดขึ้นในกายใจเมื่อรู้ทันตรงนี้ใจจะไม่ทันปรุงแต่งต่อไม่ไปคิดซ้ำไม่ตีความว่าเขาด่าฉันหรือฉันเลวร้ายเมื่อไม่ปรุงแต่งต่อทุกข์จึงหยุดอยู่แค่ผัสสะและเวทนาไม่ไหลไปสู่การยึดถือเปรียบเหมือนเรามีเกราะป้องกันเวลาโดนกระทบอะไรเข้ามามันก็ติดที่เกราะไม่เข้ามาทำร้ายใจสติป้องกันทุกอย่างเป็นรูปธรรมลองยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่ามีคนมาพูดคำหยาบใส่เราถ้าไม่มีสติใจจะคิดทันทีว่าเขาว่าฉันต้องตอบโต้ความโกรธก็พุ่งขึ้นทันทีนี่คือความทุกข์เกิดขึ้นที่ใจแล้วแต่ถ้ามีสติเราจะรู้ทันว่านี่คือเสียงที่มากระทบหูมีความไม่สบายใจเกิดขึ้นแล้วเราหยุดแค่รู้เฉยๆไม่ไปต่อไม่ปรุงแต่งทุกข์ก็ไม่เกิดที่ใจจะสร้างสติแบบนี้ได้อย่างไรสติความรู้สึกตัวพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทั่วไปมีอยู่แล้วแต่ว่าสติที่มีพลังพอที่จะป้องกันความทุกข์ได้นั้นไม่ใช่สิ่งที่จะมีขึ้นเองตลอดเวลาต้องอาศัยการเจริญหรือฝึกให้เกิดบ่อยๆด้วยวิธีต่างๆ 1. การเจริญสติในชีวิตประจำวันเวลายืนเดินนั่งนอนให้รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่เช่นเดินก็รู้ว่ากำลังเดินไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่นเวลากินข้าวรู้การเคี้ยวรู้การรับรสไม่ใช่กินไปคิดไป 2. การตามรู้กายสติเริ่มต้นง่ายที่สุดที่กายเช่นรู้ลมหายใจเข้าออกรู้การเคลื่อนไหวของมือเท้าเมื่อจิตเผลอไปคิดสติก็ดึงกลับมาใหม่ 3. การเจริญสติด้วยเสียงหรือลูกประคำเวลาสวดมนต์ออกเสียงแต่ละคำให้มีสติหรือใช้ลูกประคำเป็นเครื่องช่วยให้รู้จังหวะสัมผัสของนิ้วกับเม็ดประคำ 4. ฝึกบ่อยๆให้เป็นนิสัยตอนแรกอาจเผลอบ่อยแต่ไม่เป็นไรแค่รู้ว่าเผลอแล้วกลับมาใหม่ก็ถือว่าเป็นการฝึกแล้ว